ชิวสวัสดีครับเจออะไรครับผมสองท่านนะ ๆใช่ ลูกค้าได้ตัวนั่งด้านในได้เลยครับ เลือกก่อนเหรอคะอันนี้คืออะไรแอปเปิลครัมเบิล แอปเปิลคอมโบตัวนี้จะเสิร์ฟกับซอสวานิลลา น่ากินมาก วันนี้มีเพจด้วยอะไรเนี่ยอิโบนี่ ตัวนี้เป็นตัวดักช็อกโกแลต อิโบนี่น่าสนใจอันนี้ล่ะบราวนี่มอรินช์หรอมอรินช์อุ้ยน่ากินอ่ะอันนี้เป็นชารสอะไรอะสีดำนี่คือ อันนี้เป็น ขนาด ผูวานิลลาครับจะเป็นชาสกัดเย็นจะเป็นตัวแนะนำทางร้านนะครับ อ๋อ แล้วก็มีตัวผูหลงเล่นฉี่มีความหวานเปรี้ยวนิดๆครับแล้วก็เป็นเรายังรสจะมีความหอมโบราณ อ๋ออันนี้ถ้าซื้อกลับบ้านนี่คือ ถ้าลูกค้ารับกลับบ้านถ้าลูกค้ารับขวดจะมีค่าขวดละ15 บาท ค่ะ แล้วก็แบบว่ามีไอ้แก้วน้ำแข็งอะไรด้วยใช่ไหม ถ้าลูกค้าไม่รับขวดก็ใส่เป็นแก้วเทคเอาไว้ อืมแต่ขวดน่ารักดีเนาะ ลูกค้าอันนี้สามารถเทิร์นขวดได้นะครับ ถ้ามารอบหน้าก็เอาขวดเปลี่ยนได้ อ๋อเหรอ เทิร์นขวดได้เพราะขวดเราจะส่งเข้าบริษัทรีไซเคิลใหม่ อ๋อ ก็จะทำเป็นรูปทรงใหม่ใช่ไหมคะ เป็นรูปทรงเดิมนะแต่แค่ทำอันนี้ใหม่ อยากกินนะมีน้ำอะไรบ้าง แต่ลูกค้าเลือกตัวนั้น อ๋อ ได้เลยครับ ตัวนั้นก่อน เห็นไหมครับ จะมีโซนด้านในแล้วก็โซนริมห้องกระจกเห็นไหมครับ นอกนั้นหนูเลือกกินได้เลยกินวานิลลาเอาส่วนตรงนั้นมันร้อน น้องเอาโซนนี้ไหมมีเมนูอะไรบ้าง อ่านว่าอะไรนะอะลาคัมพานคัมปาน ชาดำดาจิลลิ่งกุหลาบ ชาอูหลงอันนี้เป็นชานะคะ ชาเขียวมัทฉะสตรอเบอรี่ ชาเขียวน้ำผึ้งสตรอเบอรี่ ชาเอิร์ธเกรย์ส้มมะนาว ชาเรดเบอร์รี่น้ำผึ้งโมฮิโต้เอสเปรสโซ่ตอนนี้กี่โมงแล้วบ่ายสองไม่อยากกิน อันนี้เมนู อันนี้ก็ฝรั่งเศสก็จากหลากหลายประเทศนะ หลงไหลเสน่ห์วิถีชนบทเรียบง่าย ข้าวเรายังอิ่มอยู่เลยนะคะ อันนี้กินอะไรเบาๆ เอ้า เค้กหน้าตาเค้กเอาเพื่อนๆเดี๋ยวรอก่อนนะคะยูสุหมักคอมบูชาเพื่อนแบบชอบมากเลยอ่ะมีโต๊ะไหนอะคลาสสิกดีเอาไปไว้ในบ้านส่วนสไตล์นะคะเพื่อนๆมาแล้วนะคะนี่ก็จะมีอะไรนะมีน้ำชาอะไรนะจำชื่อไม่ได้ มีน้ำผึ้งด้วย แล้วเขาก็ใส่แบบเป็นดอกเกสรดอกไม้เอามีความหอม แล้วก็หวานไม่มากนะกลมกล่อมกลิ่นหอมของชา แล้วก็อันนี้มาแล้วนะคะเพื่อนๆแอปเปิ้ลอะไรเนี่ยเนื้อแอปเปิ้ลคอมไบเนื้อแอปเปิ้ลอะไรสักอย่างมองไม่ชื่อจำไม่ได้นะคะนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็นี่เขาจะมีวานิลานะมาให้นี่เลยนี่นั่งนอกวานิลาแบบราดข้างบนนี่เรานี่
ประมาณนี้อ่ะชิมค่ะ ร้อยส่งงานนะเนี่ย เดี๋ยวลองชิมนะคะเป็นยังไงไม่ถึงหนูอยากให้พี่นั่งนี่หรอ นั่งตรงนี้ก็สวย เอาลองชิมซิเป็นยังไงเป็นเนื้อแอปเปิลเลยนะคะเป็นไงเนื้อแอปเปิลมีความหวานเค้กคือเป็นแบบเป็นเชื้อนินเป็นชิ้นเนื้อแอปเปิลเลยกับวานิลาแต่วานิลาก็คือแบบออกแนวแบบน้ำตาลแบบหวานๆนิดนึงเนาะแต่ความจริงอะไม่ต้องเทอันนั้นอะก็คือเขาได้รสชาติของเนื้อแอปเปิลซึ่งมีความหวานกลมกล่อมอยู่แล้วเนี่ยค่ะโอเคได้อ่ะมามุมนี้น้องภาษาบอกว่าให้มามุมนี้บ้างชามีความกลมกล่อมชื่นใจ แต่ตอนนี้เวลาบ่าย2:30ตอนแรกว่าจะกินกาแฟแต่ถ้าเกินบ่ายโมงนี้จะไม่กินกาแฟค่ะ เดี๋ยวนอนไม่หลับ ขนาดชานี่ก็แบบคาเฟอีนเบาๆเลยนะคะนะถ่ายรูปนิดนึงนะคะ แบบมีความแบบอะไรนะสาวฝรั่งเศสเบาๆเนี่ยก็จิบชาเบาๆต่อมาน้องช่วยกันค่ะนัวคู่กับชาชื่นใจบ้างประมาณนี้ เดี๋ยวโอเคประมาณนี้ก่อนนะคะ